สวัสดีครับมิตรสหายชาวไก่ชนทั้งหลายมื้อนี้เฮากะสิมาแนะนำน้ำกินแล้วก็เครื่องที่เฮาใส่กินในเวลาที่ฝนตกพายุเข้าแบบยังมือ2 มื้อนี่เฮาเตรียมอิหยังไว้ให้ไก่เฮากินแหน่เพื่อป้องกันบ่ให้มันเป็นหวัดเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับสูตรของผมเด้สูตรไผสูตรมันสิลอกเลียนแบบก็ว่าบ่แพงครับมาครับมาเบิ่งกันอันดับแรกนี่สิเป็นน้ำต้มสมุนไพรนะครับนี่ในนี่ก็สิมีตะไคร้กับตะไคร้กินเท่านี้ละตะไคร้ใส่ต้มใส่แกงตะไคร้ข่าใบมะกรูดแล้วก็ลูกมะกรูดนะครับใส่หมดลูกเลยแล้วก็สิมีไข่ผมจะเอาไข่ลงไปต้มในหาน้ำเพราะว่าเอาไว้ให้กินมื้ออื่นน้ำเนี่ยผมก็บ่ได้เอาทิมเลยน้ำผมสิเอาไว้เส้นหน้าเส้นตาครับเอาไว้ให้ไก่กินมันจังบ่เป็นหวัดมาเบิ่งอาหารครับมีไข่ต้มน้ำสมุนไพรนั่นแหละที่เห็นนั่นแหละผมสิเตรียมต้มมือละหน่วยครับมือละฟองกระเทียมปกติมันจะเป็นหอมแดงแหละแต่ว่าไปคนในครัวแล้วแม่บ้านว่าเบิดเมื่อนี้ก็เลยจำเป็นต้องออกกระเทียมครับธรรมดาเป็นหอมแดงนะครับบริเพศนี่ผมจะใส่บริเพศแก่นะครับ แก่จัดเพราะว่าบริเพศแก่นี่มันสามารถคับพยาธิได้นะครับอันอ่อนๆอันกลางๆอันที่เขาเห็นใน YouTube นั่นกินไม่มีประโยชน์นั่งหรอกมันคับไม่ได้อันนี้เป็นมะเขือเทศครับมะเขือเทศก็มีวิตามินซีครับป้องกันแตงกวาช่วยย่อยพอใกล้หน้าฝนนี่มันถือว่ากินน้ำหน่อยครับเฮาบักแตงกวาเฮาที่เน้นนักเป็นพิเศษช่วงหน้าฝนช่วงมันฝนตกสิพอใกล้มันบ่ค่อยกินน้ำมันสิเดี๋ยวมันขี้บ่ออก ต่อไปก็เป็นยาเลี้ยงครับยาเลี้ยงนี่เป็นยาที่ผมเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเองเพื่ออยากได้สูตรก็ค่อยขอมาที่หลังนะครับแล้วก็อันนี้บ่ได้ค่าโฆษณาหรอกแต่มันดีอีหลีใส่ของเจ้ามาโดนแล้วบำรุงเซลล์ครับกับกรดฮอร์โมนหลักๆเลยนี่บ่ขาดบ่ได้ของผมหัวอาหารแมวหัวอาหารสุนัขก็ได้ครับแต่ว่าผมเลี้ยงแมวนะอันใดแมวมันกินเหลือผมก็เก็บมาใส่ขวดไว้ไม่ให้กินซุมื้อได้นี่แล้วแต่บางมื้อก็2-3 มื้อกินเท่านึงคือมื้อเป็นมื้อตัวได้จ้อยๆก็กินซุมื้ออะไรอยู่ตัวได้มันเต็มแล้วเขาก็ลดลงครับไม่ให้กินทั่วดินนี่ผมก็ไม่ให้กินซุมื้อคือกันครับแล้วแต่บางตัวได้จ้อยผมก็ยังให้กินดูกินซุมื้อทั่วเหลืองซุมื้อนี้เป็นของแถมมาสิหรอกไม่ให้กินทุกมื้ออันนี้ก็เป็นหินกรวดครับหินกรวดเวลาไก่มันอยู่พ่มโดนน่ะ2 มื้อ2 มื้อทีไม่ได้ลงไปเคลียร์ดินมันสิบ่มีหินกรวดมันกินแมงกินเพื่อไปช่วยย่อยอาหารนะครับสัตว์ปีกเกือบทุกชนิดนะครับต้องใส่หินกรวดเป็นตัวช่วยย่อยอาหารเห็นนกเขาเวลามันลงมากินหินกรวดน้ำทางบ่นั่นแหละมันกินไปซอยย่อยอาหารมันไก่เขาก็คือกันมันต้องการหินกรวดเวลามันอยู่พ่มโดนมือหรือ2 มื้อไม่ได้ไปลงไปดินน่ะมันก็ติเคี้ยขี่เจ้าของกินนั่นเดี๋ยวมันก็ป่วยครับถ้าเขาบ่เอาหินกรวดให้มันกินผู้ใดบ่รู้ก็รู้ซะเด้อ หลักๆก็สิมีประมาณนี้ครับยาบำรุงช่วงหน้าฝนบ่แพงครับบ่หวงผมแม่งอยากให้มีแต่ผู้ได้ไก่เก่งๆไก่ผมมันบ่เก่งนะผมก็เลยต้องบำรุงมันดีจักหน่อยก็เฮ็ดปานนี้ได้จังกล้าไปตี1,100น้องเขาแต่ปานนั้นก็กั้นชิวกันแลอยู่ผู้ใดก็อยากได้ฮู้หยังก็สอบถามมาอีกเด้อครับสวัสดีครับ